ทัศนะหรือความเข้าใจอันพร่ามัวและบิดเบือนที่มีต่อตันตระนั้นย่อมเกิดขึ้นอันเป็นไปตามการหมุนเวียนเปลี่ยนไปแห่งธรรมการจากความรู้ในคัมภีร์พระเวทในเรื่องของจักรวาลวิทยาคัมภีร์พระเวทนั้นถือว่าเป็นคัมภีร์แห่งภูมิปัญญาอันสูงสุดและเก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติซึ่งถูกบันทึกไว้เมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลได้เรียกช่วงเวลาของสังสารวัฏหรืออายุขัยของโลกว่ากลับถูกอธิบายในเชิงสัญลักษณ์แบบบุคลาธิฐานโดยเริ่มตั้งแต่เมื่อพระพรหมได้สร้างโลกเสร็จจนถึงเวลาที่โลกนั้นถูกทำลายซึ่งในแต่ละกลับนั้นมี 1,000 มหายุคและในแต่ละมหายุคนั้นมียุคธรรมะอยู่4ยุคได้แก่สัตยยุคเตรตยุคดวาปารยุคและกาลียุคซึ่งแต่ละยุคนั้นโลกจะอยู่ในสนามพลังงานของจักรวาลที่แตกต่างกันซึ่งส่งผลต่อสภาวะต่างๆในทุกระดับของโลกและมนุษย์ทั้งทางกายภาพและจิตสำนึกทำให้โลกและมนุษย์มีคุณลักษณะและคุณสมบัติซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในแต่ละยุคเช่นเดียวกันกับการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลทั้ง4ฤดูในรอบปีซึ่งส่งอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศต่อสภาวะแวดล้อมของโลกและตัวเรารวมถึงด้านจิตใจด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามยังมีความแตกต่างในส่วนที่ย่อยลงไปอีกมากมายเช่นแม้จะอยู่ในฤดูเดียวกันย่อมมีความแตกต่างกันไปในแต่ละส่วนของพื้นที่โลกการเคลื่อนไปของจักรวาลซึ่งเกิดจากแรงเหวี่ยงของขั้วพลังงานต่างขั้วทั้งสองนั้นจะมีช่วงเวลาหรือตำแหน่งที่มีความสมดุลของพลังงานทั้งสองขั้วอยู่เพียงช่วงเดียวเท่านั้นคัมภีร์พระเวทกล่าวไว้ว่าความเข้าใจธรรมะอันสมบูรณ์จะเกิดในสัตยยุคเท่านั้นสัตยยุคมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากฤตยุคนับว่าเป็นยุคทองของมนุษยชาติเป็นยุคที่มนุษย์มีธรรมะสูงสุดคือเต็ม4ใน4ส่วนในยุคต่อมาตรีตยุคมนุษย์จะเข้าใจสัจธรรมได้เพียง3ใน4ส่วนในดวาปารยุคมนุษย์จะเข้าใจสัจธรรม2ใน4ส่วนและส่วนกาลียุคนั้นมนุษย์จะเข้าใจสัจธรรมได้เพียง1ใน4ส่วนเท่านั้นในยุคมืดของจิตสำนึกที่เรียกว่ากาลียุคนั้นแม้จะมีอภิมนุษย์ผู้ที่สามารถเข้าใจถึงสัจธรรมอันสูงสุดเกิดขึ้นมาเพื่อจะแนะนำหนทางอันถูกต้องให้แก่ผู้คนบนโลกก็ตามแต่การที่ผู้คนในกาลียุคนั้นจะสามารถเข้าถึงสัจธรรมอันสมบูรณ์ตามที่เหล่าศาสดาหรือพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแนะนำนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากเช่นเดียวกันกับการตรัสรู้และการสั่งสอนธรรมของพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าในช่วงเวลานั้นไม่มีผู้ใดที่สามารถเข้าถึงหรือเข้าใจพุทธญาณหรือแม้แต่หนทางเดินของพุทธจิตได้กล่าวคือบรรลุถึงเพียงสาวกญาณซึ่งยอมรับกันว่าพระอรหันต์คือสาวกระดับสูงสุดเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลสอย่างสิ้นเชิงและจะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ต่อไปหลังพุทธปรินิพพานได้3 เดือนเหล่าพระเถระซึ่งล้วนได้รับการยอมรับว่าบรรลุเป็นพระอรหันต์500 รูปเรียกว่ามหาสังฆิกะซึ่งแปลว่าหมู่มากได้ร่วมกันสังคายนาพระธรรมวินัยโดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธานซึ่งเรามักเรียกกันว่าการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่1ซึ่งถือว่าเป็นการกำเนิดพุทธศาสนาโดยสมบูรณ์แบบแต่ต่อมาได้มีพระเถระอีกจำนวนหนึ่งซึ่งไม่ยอมรับทัศนะของมหาสังฆิกะเดิมจึงได้รวมตัวกันจำนวน 10,000 รูปเพื่อทำมหาสังคายนาพระไตรปิฎกขึ้นใหม่โดยมีทัศนะว่าพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนหนทางสู่พุทธะซึ่งต่อมาเรียกว่าโพธิสัตวมรรคหรือทรงสั่งสอนเรื่องพุทธจิตนอกจากนี้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ล้วนดำเนินไปบนเส้นทางแห่งโพธิสัตวมรรคไม่มีพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าองค์ใดเลยที่บรรลุอรหัตผลและไม่มีพระอรหันต์องค์ใดที่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าจึงเรียกทัศนะของพระอรหันต์ในครั้งนั้นว่าหินญาณหรือญาณอันคับแคบและเรียกทัศนะแห่งพุทธะหรือโพธิสัตวมรรคว่ามหายานนิกายที่แยกออกมานี้ได้เกิดการพัฒนาโดยมีพระเถระสำคัญเกิดขึ้นในยุคต่อๆมาหลายท่านโดยมีท่านหนึ่งที่โดดเด่นก็คือท่านนาคารชุนตันตระ
จึงได้ถูกค้นพบขึ้นอีกครั้งในฝ่ายของพุทธศาสนาซึ่งต่อมาเรียกว่าพุทธตันตระซึ่งได้รับการยอมรับเผยแผ่กันอย่างกว้างขวางในช่วงเวลานั้นอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่จะเลือนสลายหายไปและเกิดการปรับปรุงจนเป็นพุทธมหายานในปัจจุบันได้มีการนำเอาเรื่องความเข้าใจในตันตระมาเผยแพร่กันมากขึ้นแต่โดยมากนั้นเป็นไปในแง่ลบหรือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะตรงกับความจริงซึ่งเกิดจากการที่นำเอาบทความของนักวิชาการทางศาสนาของชาวตะวันตกที่มีแนวความคิดสนับสนุนต่อความคิดต่อความเข้าใจของตัวเองมาเผยแพร่ซึ่งล้วนแต่เป็นความรู้ที่เกิดจากการคาดคะเนเอาโดยนำเอาหลักฐานจากตำรับตำราเล่มนั้นเล่มนี้มารองรับสนับสนุนความเชื่อของตนแต่ไม่มีศักยภาพไม่มีความสามารถที่จะเข้าใจความจริงทางจิตวิญญาณได้หลักฐานหรือสัญลักษณ์ของตันตระที่ยังคงเหลือและปรากฏอยู่บนโลกนี้เช่นงานประติมากรรมหรือจิตรกรรมตามเทวสถานที่รอดพ้นจากการถูกทำลายหรือที่เพิ่งถูกค้นพบได้แสดงการร่วมเสพสังวาสของเทพเจ้ากับชายาหรือฉักติหรือการร่วมรักของพุทธะกับฉักติที่ถูกค้นพบในศาสนสถานทั้งของฮินดูและพุทธในยุคต้นๆทั้งในประเทศอินเดียและทิเบตได้สร้างความไม่เข้าใจความฉงนสงสัยให้กับผู้คนในโลกยุคปัจจุบันซึ่งมีความยกย่องศรัทธาต่ออุดมการณ์เรื่องจิตวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งมีความเชื่อว่าความต้องการตามสัญชาตญาณของมนุษย์เกือบทั้งหมดเป็นความเลวร้ายเป็นมลทินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์และยิ่งหนักหนาสาหัสเมื่อมันถูกแสดงไว้กับต้นแบบของจิตวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นเพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ของศาสนาตนไว้จึงต้องหาเหตุผลต่างๆนานามาโจมตีหรือมาเบี่ยงเบนเอาตันตระออกไปจากศาสนาของตนเสียเพื่อให้อุดมการณ์จิตวิญญาณบริสุทธิ์ที่เขาศรัทธาอยู่นั้นมีความมั่นคงปลอดภัยการทำเช่นนี้ตันตระก็ยิ่งถูกเหยียบย่ำซ้ำเติมแต่ในอีกด้านหนึ่งก็ไปกระตุ้นความสงสัยใคร่รู้ความจริงในเรื่องนี้ให้มีมากยิ่งขึ้นด้วยในคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอนำเอาความจริงของตันตระมาแสดงไว้ให้กับผู้สนใจซึ่งเป็นสัจธรรมที่ถูกบดบังไว้ภายใต้เงามืดของแสงสว่างจากอุดมคติจิตวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้รับความยกย่องศรัทธาของผู้คนในโลกตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาจวบจนปัจจุบันโดยธรรมชาติแล้วมนุษย์ทุกคนล้วนมีแรงผลักดันที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรานั้นต้องการความสมบูรณ์แบบต้องการเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบเราจะรู้สึกอยู่เสมอว่าชีวิตเราไม่มีความสมบูรณ์และเรียกร้องหาความสมบูรณ์อยู่เสมอดังนั้นชีวิตของมนุษย์จึงดำเนินไปเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่จะเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับตนเองอยู่เสมอในทุกๆเรื่องโดยเรานั้นจะสร้างต้นแบบของความสมบูรณ์ทางความคิดขึ้นมาก่อนเพื่อจะได้หาวิธีการหรือหนทางไปสู่ต้นแบบทางความคิดนั้นอีกทีนึงแต่เมื่อเราผ่านประสบการณ์ในชีวิตมาสักระยะหลายคนก็จะพบว่าแม้เราจะทุ่มเทความพยายามอย่างหนักมาทั้งชีวิตที่จะบรรลุถึงต้นแบบทางความคิดที่เราสร้างเอาไว้แต่ก็ไม่สามารถบรรลุถึงมันได้เรายังรู้สึกว่าเรานั้นยังเป็นผู้ไม่สมบูรณ์อยู่เสมอแม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีก็ตามเพราะเป็นแรงผลักดันให้มนุษย์เราเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นแต่ความรู้สึกหิวโหยทางจิตใจที่ต้องการความสมบูรณ์นั้นยังเป็นสิ่งที่บีบคั้นจิตใจหรือเป็นความทุกข์ความทรมานของจิตใจที่ไม่อาจเยียวยาได้ทำให้ผู้คนมากมายพยายามค้นหาทางออกให้กับชีวิตของตนโดยอาศัยคำสั่งสอนที่มีอยู่ในลัทธิศาสนาซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบต่อมาเป็นที่พึ่งซึ่งศาสนาหลักที่ได้รับการยกย่องหรือศรัทธาที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนั้นมีอุดมการณ์หลักที่ยกย่องหรือศรัทธาคล้ายๆกันก็คือในเรื่องของจิตหรือวิญญาณบริสุทธิ์อันปราศจากมลทินเศร้าหมองทั้งปวงจิตวิญญาณบริสุทธิ์ตามอุดมการณ์นี้จะเป็นอิสระไม่สัมพันธ์กับชีวิตทางร่างกายหรือโลกความสมบูรณ์แบบนี้เป็นคุณลักษณะของความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นลักษณะของความเป็นชายและเห็นว่าจิตวิญญาณของมนุษย์ทั่วไปนั้นเกิดมาพร้อมกับบาปหรือกรรมเก่าจึงมีความไม่บริสุทธิ์หรือความไม่สมบูรณ์ติดตัวมาหรือแฝงอยู่ในจิตใจเราและถ้าเราได้ดำเนินตามต้นแบบจะสามารถขจัดมลทินเครื่องเศร้าหมองทั้งปวงออกจากจิตใจและสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณบริสุทธิ์หรือรวมกับจิตวิญญาณบริสุทธิ์ได้ในที่สุดที่เรียกกันในสมัยนี้ว่า The Onenessจิตวิญญาณบริสุทธิ์นี้เป็นอุดมคติของความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติหรือ perfection ซึ่งเห็นว่าค
ความต้องการทางโลกหรือความต้องการทางร่างกายที่เกิดจากสัญชาตญาณเกือบจะทั้งหมดเป็นมลทินหรือเป็นความชั่วร้ายที่ต้องขจัดให้หมดสิ้นไปจิตวิญญาณบริสุทธิ์นี้เป็นอุดมคติของความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติที่ผู้คนในโลกนี้ต่างยอมรับและศรัทธาเป็นเป้าหมายของชีวิตที่ดีงามและเป็นคุณธรรมหรือความดีสูงสุดของมนุษย์ลักษณะของบุคคลที่ดีงามและได้รับความยกย่องในยุคนี้ก็คือนักปราชญ์ผู้คงแก่เรียนนักพรตโยคีนักบวชผู้ทรงศีลแต่ในวิถีชีวิตของคนทั่วไปที่เรียกว่าชาวบ้านผู้ครองเรือนหรือคฤหัสถ์นั้นจะต้องต่อสู้ดิ้นรนต้องแย่งชิงกันทำมาหากินดังนั้นในชีวิตประจำวันของผู้ครองเรือนต้องใช้พลังงานของสัญชาตญาณเพื่อที่จะได้เอาชีวิตรอดเพื่อที่จะอยู่ให้ได้ในสังคมแห่งการต่อสู้แย่งชิงและยังต้องเลี้ยงดูครอบครัวปกป้องตัวเองให้ได้รับความปลอดภัยชีวิตมนุษย์จึงถูกอธิบายว่าเมื่อเกิดมาก็มีบาปหรือกรรมเก่าติดตัวมาด้วยคือมีความไม่บริสุทธิ์ติดตัวมาวิถีชีวิตของชาวบ้านของผู้ครองเรือนนั้นจึงเป็นเรื่องของชาวโลกชาวโลกีธรรมะซึ่งมีเป้าหมายคือจิตวิญญาณบริสุทธิ์กับวิถีชีวิตของโลกจึงถูกแยกออกจากกันเป็นเรื่องทางโลกกับเรื่องทางธรรมเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันไม่ได้วิถีชีวิตทางโลกเหมือนเป็นหนทางที่บีบบังคับให้เราต้องเดินไปในทางเดียวก็คือนรกหรืออบายภูมิมนุษย์ในกาลียุคจึงถูกสอนว่าเรานั้นไม่มีความบริสุทธิ์ยังไม่เป็นคนดีและถ้าเราอยากจะทำความดีเราจะต้องทำอย่างไรต้นแบบของเราผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์ได้แก่อริยบุคคลนักบวชโยคีผู้บำเพ็ญพจน์ทั้งหลายที่ต้องทิ้งบ้านเรือนออกบวชเข้าไปอยู่ในป่าไปอยู่คนเดียวแล้วฝึกจิตแบบนั้นแบบนี้เป็นการปฏิบัติธรรมทางจิตหรือการบำเพ็ญจิตเริ่มตั้งแต่การรักษาศีลควบคุมกายวาจาไปจนถึงการเจริญสติการทำสมาธิและเกิดปัญญาดับกิเลสในระดับต่างๆแล้วท่านจะเป็นผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์แต่การที่ท่านจะอยู่กับครอบครัวนั้นเป็นสิ่งที่เขาบอกว่ามันไม่ง่ายมันเป็นเรื่องที่ยากมากเราจะเห็นได้ว่ามันขัดแย้งและไม่สอดคล้องต่อการปฏิบัติธรรมที่มีจิตวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเป้าหมายทางอุดมคติการบำเพ็ญจิตหรือการปฏิบัติธรรมเพื่อขจัดต้นตอรากเหง้าของกิเลสในหัวใจได้อย่างแท้จริงนั้นจึงต้องสละบ้านเรือนออกไปประพฤติพรหมจรรย์หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัดความสัมพันธ์กับโลกทิ้งตัดความสัมพันธ์กับระบบสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดหรือการสืบต่อชีวิตเห็นว่าความต้องการทางเพศเป็นสิ่งที่เลวร้ายถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วจะรู้ว่ามันไม่ใช่เป็นความต้องการของเราหากแต่เป็นความต้องการตามธรรมชาติของจิตใจในร่างกายที่ต้องการพลังงานขั้วตรงข้ามจากภายนอกเพื่อมาปรับสมดุลของพลังงานคู่ภายในเพื่อให้เกิดบูรณภาพเพื่อจะได้สืบต่อพลังงานชีวิตต่อไปเราถูกสอนว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งความทุกข์ชีวิตในโลกก็เป็นชีวิตแห่งความทุกข์สังสารวัฏก็เป็นดินแดนแห่งความทุกข์เรามีทางออกทางเดียวก็คือสละโลกและทำจิตให้บริสุทธิ์นี่คือธรรมะที่เกิดในกาลียุคคือค่านิยมหรือความเชื่อในเรื่องจิตวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นอิสระจากร่างกายและโลกซึ่งเป็นสิ่งที่คนในโลกให้ความเคารพศรัทธาตันตระญาณสู่ความสมบูรณ์แห่งบูรณภาพความเข้าใจในเรื่องของความสมบูรณ์นั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเป็นดั่งกุญแจที่เราจะใช้ไขเข้าไปสู่ความเข้าใจในชีวิตที่แท้จริงชีวิตและจิตวิญญาณของเรานั้นมีความสัมพันธ์กับความสมบูรณ์ซึ่งเป็นเสมือนกุญแจที่เราจะใช้เปิดเข้าไปสู่โลกของจิตวิญญาณที่แท้จริงภายในตัวเราได้เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าใจความหมายที่ถูกต้องของความสมบูรณ์กันก่อนว่าคืออะไรเนื่องจากคำนี้มีความสำคัญมากผมจึงจำเป็นต้องอาศัยข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษมาช่วยอธิบายเนื่องจากภาษาอังกฤษกับภาษาสันสกฤตนั้นเป็นภาษาที่อยู่ในตระกูลเดียวกันการที่จะแปลจากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาไทยโดยตรงนั้นสำหรับบางคำนั้นทำให้เราไม่รู้นัยยะหรือความหมายที่แฝงอยู่ในคำนั้นได้เลยซึ่งจะทำให้เราเกิดความเข้าใจผิดได้หรืออาจไม่เข้าใจมันได้เลยและอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมจะต้องอธิบายขยายไปถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำนั้นไม่ใช่เป็นการแปลตามตัวอักษรโดยผมจะขอยกเอาคำสอนที่เกี่ยวกับเรื่องของความสมบูรณ์ของนักปราชญ์ทางจิตวิญญาณสมัยใหม่ท่านหนึ่งนั่นก็คือท่านคาร์ล ยังมาอธิบาย To round itself out life calls not for perfection but for completeness and for this
The thorn in the flesh is need, the suffering of defects, without which there is no progress and no ascent. Carl Jung ในประโยคนี้มีคีย์เวิร์ดหรือคำสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจอยู่สองคำก็คือความสมบูรณ์ที่มาจากคำว่า perfection กับคำว่า completeness ซึ่งมีความหมายที่ใช้โดยทั่วไปเหมือนกันคือความสมบูรณ์แต่สองคำนี้มีรากศัพท์ที่ต่างกัน perfection มีความหมายของคำว่า faultless หรือ flawless เป็นความสมบูรณ์แบบที่ไร้ทิฏฐิไม่มีข้อผิดพลาดหรือไร้มลทินทั้งปวงซึ่งเกิดจากการแบ่งแยกออกจากความเป็นองค์รวมยกตัวอย่างเช่นน้ำบริสุทธิ์ได้จากน้ำที่สกปรกน้ำบริสุทธิ์นั้นเป็นความสมบูรณ์ที่ไม่ปรากฏหรือพบได้ตามธรรมชาติตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็นเราต้องเข้าไปกระทำการอะไรสักอย่างหนึ่งกับมันเพื่อจะเปลี่ยนแปลงเราต้องไปสกัดกลั่นกรองแยกแยะมันออกมาและตามความจริงแล้วน้ำบริสุทธิ์นั้นกลับให้โทษกับเราเมื่อเราบริโภคเข้าไปร่างกายของเรานั้นต้องการจุลินทรีย์บางชนิดและแร่ธาตุต่างๆที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำไม่ได้ต้องการน้ำที่บริสุทธิ์ความสมบูรณ์แบบ perfection แบบไร้ที่ตินี้เป็นเพียงอุดมคติซึ่งเป็นต้นแบบที่เกิดจากความคิดส่วนคำว่า completeness มี prefix com แสดงนัยยะของการรวมกันมีนัยยะของ integrity คือการเติมเต็มซึ่งกันและกันเป็นความสมบูรณ์แบบบูรณภาพที่ไม่ได้ถูกแบ่งแยกออกเป็นส่วนๆหมายถึงความเป็นธรรมชาตินั้นคือความเป็นองค์รวมจากข้อความข้างบนมีความหมายว่าเพื่อให้มันมีความสมบูรณ์ในตัวเองชีวิตที่แท้จริงนั้นไม่ได้เรียกหาความสมบูรณ์ในแบบที่บริสุทธิ์ไร้ที่ติหรือไร้ข้อบกพร่องทั้งปวงแต่ชีวิตนั้นดำรงอยู่เพื่อความสมบูรณ์ที่มีบูรณภาพที่เกิดจากการหลอมรวมทั้งสองด้านของชีวิตไว้ด้วยกันไม่ว่าทั้งสองนั้นจะมีความแตกต่างกันเพียงใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นขาวกับดำมืดกับสว่างและเพื่อความมีบูรณภาพนี้จึงจำเป็นต้องมีหนามที่ทิ่มคาอยู่ในเนื้อซึ่งก็คือความทุกข์ทรมานอันเกิดจากความบกพร่องหรือมลทินต่างๆเพราะถ้าหากไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่มีความก้าวหน้าหรือการยกระดับได้เพราะว่าความมีบูรณภาพนั้นย่อมไม่อาจเป็นความสมบูรณ์ในแบบที่ไม่มีมลทินหรือไม่มีความบกพร่องเนื่องจากบูรณภาพนั้นย่อมประกอบด้วยทั้งด้านมืดและด้านสว่างหรือด้านที่ดีและเลวเสมือนเหรียญที่มีสองด้านเสมอในทำนองเดียวกันความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติไร้มลทินและเครื่องเศร้าหมองนั้นก็เป็นความไม่มีบูรณภาพด้วยเพราะมันเกิดจากการแบ่งแยกความเป็นบูรณภาพออกจากกันเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ในความจริงตามธรรมชาติไม่ได้พูดตรงๆก็คือความสมบูรณ์แบบไร้มลทินเครื่องเศร้าหมองนั้นไม่มีบูรณภาพหรือขาดดุลยภาพเมื่อไม่มีดุลยภาพก็ไม่ใช่มัชฌิมาปฏิปทาดังนั้นสุดท้ายก็คือสภาวะที่หมดหวังสิ้นเชื้อเปล่าประโยชน์ ex perfecto nihil fit แปลว่าไม่มีอะไรที่จะงอกเงยหรือได้มาจากความสมบูรณ์แบบได้ซึ่งก็คือชีวิตที่ถูกตอนแล้วทางจิตวิญญาณผู้อย่างรู้ในสมัยก่อนกล่าวว่าในขณะที่ความไม่สมบูรณ์แบบนั้นมีเมล็ดพันธุ์แห่งการปรับปรุงตัวเองอยู่ภายในการเป็นผู้สมบูรณ์แบบนั้นมักลงเอยอยู่ในตอกที่มืดมิดเสมอตันตระเป็นภาษาสันสกฤตแปลตามตัวอักษรว่าการทอประสานเปรียบเสมือนการนำเอาเส้นด้ายเส้นเล็กๆจำนวนมากมาประสานทอขึ้นเป็นผืนผ้าตันตระไม่ใช่ศาสนาหรือลัทธิหรือพิธีกรรมและไม่ถูกจำกัดไว้ด้วยศาสนาใดๆแต่ตันตระหมายถึงมรรคยานที่อย่างรู้หนทางสู่บูรณภาพของคู่แห่งชีวพลังงานต่างขั้วซึ่งเป็นคุณสมบัติของจิตวิญญาณอันละเอียดลึกซึ้งภายในตัวเราซึ่งชีวิตที่แท้จริงนั้นดำเนินไปเพื่อความสอดประสานกันตามวิถีแห่งธรรมชาติสู่ความสมบูรณ์ในตัวเองตันตระคือยานสู่บูรณภาพของทวิภาวะที่ยอมรับธรรมชาติของชีวิตทั้งสองด้านอย่างเท่าเทียมทั้งรูปและนามดีกับชั่วล้วนเป็นเครื่องมืออันมีคุณค่าที่จะนำไปสู่บูรณภาพเป็นความสัมพันธ์ที่แยกจากกันไม่ได้ตามธรรมชาติที่แท้จริงเป็นเสมือนเหรียญซึ่งมีสองด้านตันตระมีความเห็นว่า
ความสัมพันธ์ตามธรรมชาติของชายและหญิงนั้นไม่ใช่เป็นศัตรูกันทางพรหมจรรย์แต่เป็นพลังชีวิตคู่แห่งการสร้างสรรค์ของโลกสัญลักษณ์ของตันตระอาจสร้างขึ้นด้วยบริบทของค่านิยมทางวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละยุคอาจจะเป็นสัญลักษณ์ในเชิงบุคลาธิฐานเช่นการร่วมเสพสังวาสของเทพเจ้าหรือของพุทธะกับฉักติหรือลิงคัมกับโยนีหรือเป็นรูปภาพทางนามธรรมของวงจรทางพลังงานซึ่งเป็นรูปทรงทางเลขาคณิตซึ่งเรียกว่ายันตระสัญลักษณ์แห่งตันตระอาจจะปรากฏเป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเช่นพระกสิทธิคันโพธิสัตว์ซึ่งพระนามก็แสดงถึงความผูกพันและความสัมพันธ์ของพุทธะกับโลกซึ่งแปลว่าคันแห่งแผ่นดินซึ่งหมายถึงผู้ให้กำเนิดแผ่นดินและทรงมีปณิธานว่าจะไม่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจนกว่าสรรพสัตว์จะหมดสิ้นจากนรกแสดงให้เข้าใจได้ว่าพุทธจิตนั้นประสานกับโลกอย่างแยกจากกันไม่ได้สัญลักษณ์การร่วมสังวาสของตันตระอธิบายในส่วนละเอียดก็คือการประสานกันด้วยความรักความผูกพันอันลึกซึ้งอย่างแนบสนิทของพลังงานชีวิตคู่ตรงข้ามโดยที่พุทธจิตหรือจิตสำนึกสากลซึ่งมีคาแรคเตอร์ของฝ่ายชายถูกแทนด้วยรูปพุทธะหรือเทพเจ้าชายหรือศิวลึงเป็นพลังแห่งบิดาทางจิตวิญญาณส่วนพลังฝ่ายวัตถุธาตุหรือโลกซึ่งเป็นผู้เลี้ยงดูและสร้างสรรค์ร่างกายเป็นพลังแห่งการโอบอุ้มปกป้องคุ้มครองและต่อสู้มีคาแรคเตอร์ของสตรีแทนด้วยฉักติรูปผู้หญิงโยนีคือพลังชีวิตแห่งมารดาทางจิตวิญญาณกล่าวโดยสรุปตันตระแบ่งสัจธรรมออกเป็น2ระดับสัจธรรมสูงสุดคือบูรณภาพของทวิภาวะหรือมหาสุญญตาพ้นจากความมีและไม่มีเป็นพื้นฐานก่อนการก่อเกิดของทุกสรรพสิ่งในคัมภีร์ปุราณะทั้งหลายเรียกว่ากสีราสการะหรือที่คนไทยรู้จักกันในตำนานทางบุคลาธิฐานว่าเกษียณสมุทรกสีราสการะเป็นดั่งสสารดั้งเดิมที่ไม่แยกความแตกต่างก่อนการกำเนิดจักรวาลตันตระปฏิเสธนิพพานที่ดับสูญแยกออกเป็นอิสระจากสังสารวัฏหรือตัดขาดจากโลกวัตถุหรือร่างกายนิพพานหรือมหาสุญญตาเป็นพื้นฐานของการดำรงอยู่ของสังสารวัฏไม่ใช่สิ่งที่แยกออกไปจากสังสารวัฏตันตระเป็นทวิภาวะนิยมปฏิเสธจิตวิญญาณบริสุทธิ์ที่ปัจจุบันเรียกกันว่า the oneness ซึ่งตัดขาดจากร่างกายหรือโลกวัตถุและเห็นว่าจิตวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นเพียงอุดมคติหรือมายาของจิตเท่านั้นตันตระคือยานสู่บูรณภาพของทวิภาวะที่ยอมรับธรรมชาติของชีวิตทั้ง2ด้านอย่างเท่าเทียมในยุคมืดนั้นอุดมคติจิตวิญญาณบริสุทธิ์ก็เหมือนแสงสว่างที่สาดส่องลงมาสู่จิตใจของผู้คนแต่ในขณะเดียวกันแสงสว่างที่สาดส่องลงมามันก็จะสร้างเงามืดบดบังความจริงอีกด้านหนึ่งไว้เสมอโลกของเรานี้ไม่ใช่มีอยู่เพียงด้านเดียวคือด้านที่มีแสงสว่างเท่านั้นในกาลียุคเราถูกสอนให้ทอดทิ้งส่วนที่เป็นด้านมืดของตัวเราเองสอนให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจตลอดมาไม่ให้เราสนใจซึ่งทำให้เราถูกตัดขาดจากบูรณภาพตลอดมาสอนให้เราแบ่งแยกชีวิตออกจากกันเป็นด้านดีและด้านเลวแล้วก็เลือกมันไว้เพียงด้านเดียวที่เราพอใจตันตระสอนให้มนุษย์เกิดจิตสำนึกที่เคารพในวิถีของธรรมชาติที่เป็นองค์รวมตันตระนั้นเป็นหนทางแห่งความรักและความสมานฉันท์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของตนสอนให้เรายอมรับความทุกข์ยากที่เกิดจากความบกพร่องต่างๆของเราในชีวิตไว้ด้วยความยินดีเพราะสิ่งเหล่านี้ที่แท้จริงนั้นเป็นสิ่งที่มีค่าที่จะมาผลักดันชีวิตของเราให้ยกระดับขึ้นทางจิตวิญญาณที่แท้จริงตันตระสอนให้มนุษย์ตระหนักว่านอกจากเราจะมีจิตสำนึกซึ่งเป็นดั่งบิดาทางจิตวิญญาณแล้วเรายังมีมารดาทางจิตวิญญาณด้วยคือพลังงานทางโลกวัตถุที่คอยอุ้มชูคุ้มครองเราตลอดเวลาแม้หน้าที่ของท่านจะปรากฏอยู่ในด้านมืดที่เราถูกสอนให้มองมันเป็นความชั่วร้ายที่ต้องทอดทิ้งหรือทำลายแต่ในหัวใจของแม่ก็จะมีสิ่งเดียวคือความรักที่มอบให้กับเราตลอดเวลาและเฝ้าแต่รอคอยให้จิตสำนึกของเราได้ตระหนักถึงความรักอันยิ่งใหญ่นี้เพื่อจะได้นำมาหลอมรวมกันอีกครั้งตันตระทำให้เราตระหนักว่าชีวิตของเรามีคุณค่าต่อโลกและสังสารวัฏอย่างแยกจากกันไม่ได้ผมขอจบตันตระ
ยานสู่ความสมบูรณ์แห่งบูรณภาพไว้เพียงเท่านี้ผมหวังว่าคลิปนี้อาจจะไขข้อข้องใจให้กับหลายท่านแต่ในเหรียญเดียวกันนั้นย่อมมีสองด้านเสมอหากคลิปนี้ได้สร้างความไม่พอใจขุ่นเคืองใจให้กับผู้ใดผมก็ขออโหสิด้วยครับหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง True Nature Connect ด้วยครับสวัสดีครับसंज्ञो न वै पञ्चवायु न वा सप्तधातु न वा पञ्चकोश